Thank you. ทำ100ครับผมไม่มีไข่เนาะ700คนเอาได้ไข่ไม่เอาพอดีนี่180มา720มานี่ร่วมกันเฮ้ยเท่าไหร่ฝรั่งเท่าไหร่ดูหน่อยมีน้ำไหม720 คนใช่ค่ะดูหน่อยเท่าไหร่นี่ประมาณนี้